อนนี้คงจำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนก็แล้วจะให้ฉันทำยังไงก็แปลว่าเธอเงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใครให้ฉันไปหาเธอได้ไหมตอนนี้คงจำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนก็แล้วจะให้ฉันทำยังไงก็แปลว่าเธอเงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใครให้ฉันไปหาเธอได้ไหมถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอกถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แปลว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจแล้วถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแหละแต่ถามว่าเกลียดเธอไหมบางทีมันก็ตอบยากแหละก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงแต่คิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอกถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แปลว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจแล้วถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแหละแต่ถามว่าเกลียดเธอไหมบางทีมันก็ตอบยากแหละก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงแต่คิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้ถ้าเธอไม่